ฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันใครจะไปฟังออกกูนี่โดนมาแล้วนี่เสียงฝั่งอ่าวไทยหรืออันดามันอันดามันแล้วไปเอาเสียงฝั่งอ่าวไทยมาทำไมให้เงินไปภูเก็ตแล้วดันไปเสม็ดมันรู้ได้ไงว่าเป็นเสม็ดเสื้อมึงใส่ดิว้าย